เบิ่งเสี้ยนเขานำหาลูกปลาโดเป็นแต่เห็นมันอีกวะห่วยขี่รถเขาไปเอามอไซค์นี่จอดอยู่นี่สิทธิ์ปากกาบ่ห่วยโจมพักอีตกนี่ไปหยังล่ะมามันอยู่ในป่าพักตบนี่แล้วป่าหั่งหนูบ่มีบ่หั่งหนูบ่อยู่ทั้งนี้ขึ้นนั่งทั้งกกไม้นั่นสิได้ยิงบ่ป่านั่นมันน้ำขุ่นน้ำมันขุ่นบ่นี่บ่รอบยามรอบครับยามรอบนี่ครับมีสองตัวพอดีบักแปดเหลี่ยมครับพี่น้องได้สองตัวมันดิ้นตับมันถือกมันสิหมุนออกตาปลานิ่น
ปลานิ่นครับปลานิ่นหอยเชอรี่ก็มีโซ่ผูสวยน้ำผูมันรอบทางนี้ล่ะจุดรอบทางนี้ล่ะคือดี หอยเชอรี่มีตัวน้อยใหญ่ๆปลานิ่นได้การครับได้การนี่หลังแรกเด้อครับมันตายโดนเป็นจังไดน้ำมันนั่นน่ะเขาออกมาแต่ในปลาอ้อยใส่ไว้ในปลาอ้อยบ่ได้กินจ้าเห็นบ่ทันเขา จนว่าเปลี่ยนเบิดเนาะ โอ้ยนี่ปลาอ้อยมันบ่ถูกดอกมันใส่ตัดร่องใส่หลวงน้ำร่องอ้อย บ่ได้กินจักเทื่อแต่ใส่ในปลาอ้อย นี่แหละครับหลังแรก2ตัวเขื่อนลำเปาวจนท่วมป่ายางน้ำปีนี่พี่น้องโอ้ยน้ำออกจากบ้านอยู่ในปลาอย่างนี่ล่ะ อืม ปลาเขาในถัง อืมอันอยู่หันมีอยู่บ่มี2ตัวครับหลังนี่เอาซ้ำนี่แหล้วเนาะครับเนาะ